แถวนี้เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเห็นสัตว์มันก็เข้ามาอยู่ในวัดเยอะแยะไปหมดเลยมาออกลูกออกหลานกันในนี้เยอะนกก็นานาชนิดเลยข้างนอกมันอันตรายมากคนทำร้ายสัตว์เยอะมากเลยถัดจากนี้พอแห้งแล้งนั้นก็จะเผาป่ากันสัตว์เล็กสัตว์น้อยนู้ตายเลยเนรนาถมันรักษาพันธุ์อะไรบ้างก็ไม่รู้พันธุ์นกพอได้นะนกมันบินหนีได้ไส้เดือนก็มุดดินลงไปก็เอาตัวรอดได้มนุษย์เบียดเบียนธรรมชาติเบียดเบียนเพื่อนร่วมโลกคือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยแสนสาหัสเลยอย่างเรารุกที่ดินรุกป่าเข้าไปเรื่อยๆที่ช้างมันเคยอยู่มันอยู่ไม่ได้มันก็หนีไปอยู่ภูเขาชันๆอะไรเงี้ยช้างมันก็ไม่ได้ว่าชอบภูเขาชันขนาดนั้นหากินลำบากถึงเวลาอดอยากมันลงมาตามไร่ตามอะไรที่ชาวบ้านรุกเข้าไปในที่ป่าถูกยิงตายบ้างถูกรั้วไฟฟ้าตายบ้างอะไรเห็นแล้วลำบากจริงพวกเราพยายามนะอย่าเกิดเป็นสัตว์เลยลำบากไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กินสัตว์นะมันต้องการความรักความเมตตาเหมือนที่พวกเราต้องการแต่คนไม่ค่อยให้ความรักความเมตตาเบียดเบียนมันมากเขาลำบากอยู่แล้วโดยการเกิดแค่ดำรงชีวิตอยู่แต่ละวันก็อยู่กับอันตรายมากมายคนยังทำร้ายซ้ำเติมอีกน่าสงสารจริงๆเราก็ไม่รู้จะทำไงวัดเราก็ไม่ได้ใหญ่โตเอาช้างมาเลี้ยงก็ไม่ไหว ที่ประมาณ100 ไร่เท่านั้นเองทั้ง2 ฝั่งปลูกต้นไม้ไว้พวกนกพวกอะไรเนี่ยมาอาศัยได้เยอะแต่สัตว์ตัวโตๆมันไม่ได้มามันไม่รู้ว่าเหลืออยู่หรือเปล่านะบางทีก็ได้ยินเสียงปืนเขาใช้ปืนผูกเอาปืนไปดักสัตว์ไว้ตามทางเดินแล้วไม่ต้องเฝ้านะทำเชือกไว้ให้สัตว์สะดุดปืนก็ลั่นเห็นสัตว์โลกทั้งหลายนะหลวงพ่อก็นึกนะว่าเราไม่ต้องเกิดได้ดีที่สุดละเราเกิดมาทีไรเราก็ทุกทีแหละเป็นสัตว์ก็ทุกข์เป็นคนก็ทุกข์ชีวิตมันเต็มไปด้วยความทุกข์มันเต็มไปด้วยการเบียดเบียนซึ่งกันและกันเอารัดเอาเปรียบกันข่มเหงรังแกกันเราจะไปแก้ไขที่คนอื่นเราก็แก้ไม่ได้เรามาฝึกตัวเราเองการที่เราต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีอยู่กับคนที่ไม่ดีอยู่กับสังคมที่วุ่นวายอะไรเงี้ยทำไงเราจะไม่บ้าไปซะก่อนทำไงจะไม่เป็นโรคซึมเศร้าอะไรนะสามารถมีสุขภาพจิตที่ดีท่ามกลางโลกที่เร่าร้อนไม่มีอะไรตอบโจทย์ได้ดีเท่าธรรมะที่ว่าทำยังไงเราจะสามารถอยู่ท่ามกลางโลกที่เร่าร้อนได้โดยไม่มีความทุกข์ศาสนาพุทธตอบโจทย์เรื่องนี้แล้วก็เป็นศาสตร์มีเหตุมีผลสอนเราว่าถ้าเราทำเหตุอย่างนี้เราก็จะมีผลอย่างนี้
ไม่มีเรื่องบังเอิญไม่มีเรื่องเทวดาเข้ามาช่วยเหลือมาบงการมาลิขิตอะไรเงี้ยไม่มีทั้งสิ้นมีแต่เรื่องของการฝึกตัวเองการฝึกตัวเองก็พยายามรู้สึกตัวเองก่อนสังเกตจิตใจของเราไปกิเลสอะไรเกิดขึ้นในจิตใจคอยรู้นะต่อไปก็รู้ได้ละเอียดขึ้นอีกกิเลสมันเกิดขึ้นเพราะอะไรก็เรียนรู้ด้วยหรือกุศลเกิดขึ้นในจิตใจเรารู้กุศลเกิดขึ้นเพราะอะไรเรารู้อีกนะถ้าเรียนให้ลึกซึ้งลงไปอีกการที่เรามีโยนิโสมนสิการนะมีความแยบคายในการมองโลกมองปัญหามองชีวิตถูกต้องตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าบอกในเรื่องมีโยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิการเนี่ยเป็นต้นต่อนะของกุศลทั้งหลายถ้าเราเริ่มต้นด้วยความเห็นผิดนะไม่รู้บาปบุญคุณโทษอะไรอย่างนี้อกุศลทั้งหลายมันก็เกิดขึ้นมาแทนกุศลมันไม่ค่อยจะเกิดงั้นพยายามเรียนธรรมะนะให้รู้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงแล้วเวลาเราดำเนินจิตไปเนี่ยเราจะรู้ว่ามันถูกหรือมันผิดอย่างพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องกรรมสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุทำเหตุไว้อย่างนี้ก็มีผลอย่างนี้ถ้าอยากได้ผลที่ดีก็ต้องทำเหตุที่ดีนะทำเหตุที่ชั่วไว้ก็ต้องได้รับผลที่ชั่วนี่เป็นหลักที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นี่เราทำเหตุที่ไม่ดีเราเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีท่านก็ไม่ได้สอนให้เรายอมจำนนท่านสอนเรื่องกริยาวาทีกริยาวาทะกริยาวาทก็คือการกระทำนั้นย่อมมีผลเวลาเราเจอสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้เราทำความดีที่ยิ่งขึ้นไปกระแสของความดีที่เราสร้างมันจะช่วยลดล้างอิทธิพลเจือจางอิทธิพลของกรรมชั่วที่ทำมาแล้วอย่างบางคนเกิดมายากจนเพราะกรรมจัดสรรมาไม่ค่อยได้ทำบุญทำทานอะไรเกิดมาจนถ้าฟังอย่างนี้ก็ต้องน่าท้อแท้ใจว่าชาติก่อนไม่ได้ทำบุญชาตินี้เลยจนก็แก้ปัญหาไม่ได้ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาที่ยอมจำนนกับกรรมเก่าท่านสอนให้เราทำกรรมใหม่ที่ดีแล้วมันจะมีผลเนี่ยเจือจางอิทธิพลของกรรมชั่วที่กรรมที่ไม่ดี อย่างเราเกิดมาจนนะเราก็ทำเหตุที่ดีที่จะทำให้มันไม่จนเรารู้จักทำมาหากินรู้จักเก็บออมรู้จักคบคนที่ดีคบคนไม่ดีก็พาเราหายนะนี่ชวนเราเล่นหวยชวนเราเล่นหุ้นชวนเราเล่นโน่นเล่นนี่เล่นก็ไม่เป็นกับเขาก็เอาตัวไม่รอดอย่างเรื่องของกัลยาณมิตรสำคัญจะดำรงชีวิตในโลกก็ต้องมีกัลยาณมิตรรู้จักทำมาหากินรู้จักเก็บออมรักษาทรัพย์สมบัติที่ได้มาแล้วรู้จักคบคนที่ดีแล้วก็รู้จักดำรงชีวิตอย่างสมเหตุสมผลมีรายได้เดือนละ5,000ใช้เงินเดือนละ10,000ยังไงก็จนทำบุญมาดีเกิดมาพ่อแม่มีเงิน10,000,000,000ทำตัวไม่ดีคบคนไม่ดีเล่นการพนันกันอะไรเงี้ย10,000,000,000ก็หมดเพราะฉะนั้นกรรมเก่ามันแค่ส่งผลให้เราเจอปรากฏการณ์ที่มีอยู่แต่เราจะจัดการกับปรากฏการณ์ที่กำลังมีอยู่ยังไงเนี่ย
เรามีอิสรภาพอย่างแท้จริงเรายากจนอยู่แล้วเลยจะซ้ำเติมตัวเองให้แย่กว่าเก่ากลุ้มใจยากจนก็กินเหล้าวันแล้วก็ไปเล่นหวยกินก็เสียใจกินเหล้านะถูกหวยนิดๆหน่อยๆดีใจชวนเพื่อนมาเลี้ยงเหล้าอีกแล้วไม่มีทางนะที่จะรอดพ้นจากความยากจนได้เลยเพราะไม่ได้ทำธรรมะที่พระพุทธเจ้าบอกนั้นคำสอนของพระเจ้านะสมเหตุสมผลมากเลยอย่างเราอยู่ในหมู่คณะเนี่ยมนุษย์เป็นสัตว์สังคมไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่เป็นกลุ่มอยู่เป็นหมู่กลุ่มแรกๆที่เราอยู่ด้วยก็คือครอบครัวของเราต่อมาก็กลุ่มที่โรงเรียนกลุ่มเพื่อนกลุ่มที่ทำงานอะไรเนี่ยจนกระทั่งมาเจอกลุ่มเข้าวัดมนุษย์เป็นสัตว์รวมกลุ่มธรรมชาติเป็นอย่างนั้นการอยู่รวมกลุ่มจะทำยังไงจะมีความสุขพระพุทธเจ้าก็สอนไม่ใช่ไม่สอนท่านไม่ได้สอนว่าทุกคนต้องนิพพานในชีวิตนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะนิพพานในชีวิตนี้คนซึ่งอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าก็ต้องเรียนธรรมะที่จะอยู่กับโลกแบบทุกข์น้อยๆไม่ทุกข์เลยนั่นเป็นไปไม่ได้แต่เรียนยังไงให้มันทุกข์น้อยๆหน่อยอย่างเราอยู่ในสังคมอะไรแล้วอยากอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะเราก็ต้องมีธรรมะในการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นมีทานการแบ่งปันการที่เราเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันอาจจะแบ่งปันผลประโยชน์ทรัพย์สินเงินทองแบ่งปันความรู้แบ่งปันโอกาสกันอะไรเงี้ยอย่างบางคนไม่ค่อยแบ่งปันนะอย่างทำบุญอย่างเงี้ยบางคนยังไม่ยอมแบ่งปันเลยกลัวบุญหมดทำบุญจะต้องทำคนเดียวอะไรเงี้ยพระสารีบุตรท่านบอกแบบเนี้ยรวยแต่ไม่มีเพื่อนงั้นไม่มีเพื่อนเลยมันดีไหมมันไม่ดีไม่มีโอกาสเลือกคบกัลยาณมิตรเลยเพราะกระทั่งเพื่อนธรรมดาไม่มีเลยงั้นเราอยากอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างพระเนี่ยไปบิณฑบาตบางองค์ก็ได้อาหารบางองค์ก็ไม่ได้อาหารแต่เวลาจะฉันเนี่ยเทรวมกันแล้วตักแบ่งกันองค์ไหนไปบิณฑบาตแล้วไม่ได้ข้าวเลยก็ไม่อดหรอกหมู่คณะแบ่งปันให้เนี่ยมันก็อยู่กันอย่างอยู่ได้ร่มเย็นอยู่ได้มีคำพูดที่ดีต่อกันไม่ใช่พูดกันแนะกันแหนกันพูดส่อเสียดกันพูดหยาบคายด่าว่ากันอะไรเงี้ยพูดส่อเสียดด่าว่ากันยังไงก็รักกันไม่ลงเนี่ยธรรมะที่พระเจ้าสอนนะมีทานนะมีเขาเรียกอะไรนะปิยวาจาแหมเลือกศัพท์หายากมีทานมีปิยวาจาปิยวาจาไม่ใช่พูดเพราะนะปิยวาจาคือมีคำพูดที่น่ารักบางคนพูดกูพูดมึงแต่น่ารักหลวงพ่อคูณพูดกูพูดมึงน่ารักไหมเราพูดกูพูดมึงก็ไม่ค่อยน่ารักละแต่ละคนมันน่ารักไม่เหมือนกันมีทานนะมีปิยวาจาพูดกันดีๆมีอัตถจริยาทำตัวให้เป็นประโยชน์ถ้าเราทำตัวเป็นประโยชน์นะการที่เราอยู่กับสังคมอยู่กับหมู่คณะอะไรนะมันก็ร่มเย็นคนเขาก็ยอมรับเรามนุษย์เป็นสัตว์สังคมมนุษย์อยากให้คนยอมรับนะคนยอมรับแล้วก็มีความสุขแต่มนุษย์มักจะมีคอนฟลิกต์ขัดแย้งในตัวเองอยากให้คนยอมรับแต่ก็อยากมีอิสรภาพไม่ให้ใครมายุ่งด้วยแล้วใครมันจะยอมรับมันก็ขัดแย้งกันเองมันก็ทุกข์หนักนะยังไม่อยากยุ่งกับคนอื่นเลยแต่อยากให้คนเขายอมรับเป็นพวกเดียวกันใครก็ยอมรับธรรมะอีกตัวหนึ่งนะตัวสุดท้ายเลยสำคัญมากการทำตัวเสมอต้นเสมอปลายคุ้มดีคุ้มร้ายไม่มีใครรักหรอกแต่ไม่ใช่ชั่วเสมอต้นเสมอปลายนะมีทานมีปิยวาจา
มีอัตถจริยาทำตัวให้เป็นประโยชน์มีสามสิ่งนี้เสมอต้นเสมอปลายแล้วสังคมที่เราอยู่ตรงนั้นมันก็จะร่มเย็นเนี่ยธรรมะที่พระเจ้าสอนนะไม่ใช่สอนแต่ว่าให้ไปนิพพานนิพพานคนส่วนใหญ่มันยังนิพพานไม่ได้ก็ต้องรู้จักอยู่กับโลกอย่างทุกข์น้อยๆหน่อยบางคนไม่รู้จักนะอยู่ตรงไหนก็เครียดที่นั่นอยู่ที่ไหนก็ทะเลาะที่นั่นอะไรเงี้ยไม่มีความสุขสักวันหนึ่งชีวิตคนเรามันอยู่สักกี่หมื่นวัน75 ปีประมาณกี่หมื่นวันไหมประมาณ30,000 วันประมาณ30,000 วันนะถ้าทุกวันดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าเนี่ยก็คุ้มที่สุดเลยดำรงชีวิตด้วยศีลด้วยธรรมเหลืออยู่กี่วันก็ดีเท่านั้นวันบางคนทำแต่ชั่วอายุยืนยาวเท่าไหร่ก็ชั่วเท่านั้นวันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นเราพยายามนะพัฒนาตัวเราเองสังเกตที่ใจเรานี่เข้าเรื่องกรรมฐานแล้วเราจะอยู่กับโลกเราก็อยู่อย่างมีความสุขจะปฏิบัติธรรมเราก็จะเจริญในธรรมวิธีการก็คือมีสติคอยรู้เท่าทันจิตใจตนเองไว้บ่อยๆไม่ต้องรู้ตลอดเวลาเพราะมันเป็นไปไม่ได้แต่รู้บ่อยๆใจเราโลภขึ้นมารู้ใจเราโกรธขึ้นมารู้ใจเราหลงขึ้นมารู้ใจเราฟุ้งซ่านใจเราหดหู่คอยรู้เอาไว้รู้บ่อยๆนะการที่เราคอยรู้เท่าทันจิตใจตนเองเนี่ยเรียกว่าเรามีสติเราเห็นราคะเกิดขึ้นเรารู้ทันราคะก็จะครอบงำจิตใจเราไม่ได้พอราคะครอบงำจิตใจเราไม่ได้เราก็จะไม่คิดชั่วไม่พูดชั่วไม่ทำชั่วด้วยอำนาจของราคะคิดชั่วยกตัวอย่างเช่นคิดจะไปหลอกลวงผู้หญิงอะไรหรือหลอกลวงผู้ชายยุคนี้ผู้หญิงก็หลอกผู้ชายนะแย่งกันล่าเหยื่อผู้ชายเดี๋ยวนี้ต้องระวังตัวนะเผลอไม่ได้เลยก็เป็นเหยื่อเหมือนกันในยุคนี้เนี่ยเราสังเกตใจเราให้ดีเถอะเวลาอย่างราคะเกิดนะเราคิดชั่วก่อนคิดจะไปหลอกลวงคนอื่นเขาอะไรเงี้ยพูดก็พูดชั่วพูดหลอกเขาทำก็ทำชั่วทำผิดศีลผิดธรรมไปเวลาโทสะเกิดนะเราก็คิดชั่วพูดชั่วทำชั่วเหมือนกันอย่างโทสะเกิดนะเราก็คิดทำร้ายคนอื่นคิดเบียดเบียนคนอื่นเวลาพูดเราก็พูดให้เขาเสียหายวิธีพูดให้เขาเสียหายนะอาจจะยกย่องชมเชยก็ได้นะชมให้เหลิงเลยให้เสียผู้เสียคนไปเลยเนี่ยทำด้วยความเกลียดชังชมด้วยความเกลียดชังก็ทำได้เพราะฉะนั้นเราต้องวัดใจตัวเองอย่างซื่อตรงเลยนะว่าความคิดของเราคำพูดของเราการกระทำของเราเนี่ยอะไรบงการอยู่ความดีบงการหรือความชั่วบงการอยู่หัดสังเกตไปเรื่อยถ้าใจเราไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอย่างเราคิดว่าฆ่าสัตว์ไม่บาปสัตว์เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ลงไปถามสัตว์สิสัตว์คิดอย่างนั้นไหมสัตว์ไม่เคยคิดเราพูดเอาเองว่าสัตว์เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์หรือเราคิดเอาเองคนโง่เป็นเหยื่อของคนฉลาดเป็นเรื่องปกติเรายอมรับว่านี้ปกติถามว่าเราคิดเอาเองหรือเปล่าอันนั้นก็คิดเอาเองคิดเข้าข้างตัวเองคิดเอาเปรียบคนอื่นนี่เราค่อยๆสังเกตไปเลยอะไรอยู่เบื้องหลังความคิดราคะหรือโทสะหรือโมหะโมหะก็พวกไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนี่แหละร้ายที่สุดเลยพระพุทธเจ้าบอกท่านไม่เห็นอะไรมีโทษเท่ากับมิจฉาทิฏฐินะมิจฉาทิฏฐิก็คือตัวโมหะนั่นแหละงั้นเราจะมาพัฒนาจิตใจของเรานะกิเลสอะไรเกิดขึ้นในใจเราคอยรู้ไว้กิเลสอะไรเกิดขึ้นในใจคอยรู้เอาไว้พอกิเลสเกิดมันจะคิดชั่วเรารู้ว่ากิเลสมันเกิดมันก็คิดชั่วไม่สำเร็จหรอกเพราะกิเลสมันจะดับซะก่อนถ้ากิเลสยังไม่ดับดูไม่ทันมันคิดชั่วไปแล้วมันกำลังจะพูดชั่วเรารู้ทันว่าเฮ้ยนี่กำลังพูดเพราะโทสะหรือพูดเพราะราคะมันก็ไม่พูดชั่วมันพูดไปแล้วนะเช่นด่าไปแล้วกำลังจะเข้าชกแล้ว
มีความชั่วทางร่างกายจะเกิดขึ้นแล้วก็เห็นอีกนี่กำลังจะชกเขาแล้วด้วยอำนาจของโทสะหรือกำลังจะฉุดเขาแล้วด้วยอำนาจของราคะอะไรอย่างนี้เนี่ยวัดใจตัวเองไปเรื่อยๆนะไอ้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำเนี่ยอะไรอยู่เบื้องหลังกุศลหรืออกุศลอยู่เบื้องหลังอย่างเราคิดด้วยความเมตตาบางคนบอกคิดด้วยความเมตตาแต่จริงๆคิดด้วยโมหะก็ได้นึกว่าตัวเองเมตตาอยู่นะอย่างคอยบงการชีวิตคนอื่นตลอดเวลาแล้วบอกว่าเมตตาอย่างเงี้ยนั่นโมหะคิดว่ากูถูกอยู่คนเดียวคนอื่นไม่มีชีวิตจิตใจอะไรนั้นเบียดเบียนด้วยโมหะนะเนี่ยพยายามวัดใจตัวเองให้มันถ่องแท้แล้วการดำรงชีวิตในโลกเราก็จะร่มเย็นเป็นสุขถ้าเราจะปฏิบัติธรรมเราก็ต่อยอดจากจุดตรงนี้เลยเราอ่านใจตัวเองออกราคะเกิดรู้ทันโทสะเกิดรู้ทันโมหะเกิดรู้ทันรู้เรื่อยๆไปสติมันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นทีแรกโกรธนานๆที่จะรู้โลภนานๆที่จะรู้หลงนานๆที่จะรู้เราหัดรู้นะสติก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นนี่กุศลเจริญแล้วสติเป็นองค์ธรรมฝ่ายกุศลนะจิตที่มีกุศลทุกดวงเนี่ยจะต้องมีสตินี่เป็นกฎของธรรมะเลยเรียกว่าธรรมนิยามเป็นกฎของธรรมะเพราะฉะนั้นเราพยายามอ่านจิตอ่านใจตนเองไปเรื่อยเลยอะไรบงการความคิดคำพูดและการกระทำของเราอย่างเราเกลียดใครสักคนนะเราไปเล่นงานเขาตรงๆไม่ได้เราก็ไปแย่เขากระตุ้นเขาให้เขาวีนสติแตกอาละวาดอะไรเงี้ยตำรวจจะได้จับเข้าคุกไปเนี่ยทำเป็นพูดกับเขาหยอดนิดหยอดหน่อยอะไรเงี้ยนะแต่เจตนาไม่ดีเนี่ยถ้าเราภาวนาเป็นเรารู้เลยนี่เจตนาไม่ดีเนี่ยว่าเจตนาเบียดเบียนเขาชัดๆเลยไปกระตุ้นให้เขาเกิดกิเลสขึ้นมาอะไรนะพอเขาทำผิดเนี่ยสมน้ำหน้ามันงั้นเราพยายามฝึกนะอ่านใจตัวเองให้ออกว่าตอนนี้ตัวอะไรกุศลหรือตัวอกุศลบงการจิตใจของเราเริ่มตั้งแต่บงการความคิดคำพูดและการกระทำมันเริ่มมาจากความคิดก่อนมันถึงจะพูดได้นะแล้วก็ตามด้วยการกระทำเวลาคนจะชกกันนะเคยดูหนังจีนไหมก่อนจะฟันกันจะต้องร้องก่อนใช่ไหมร้องจากวากวากอะไรนะลุกลานด้วยคำพูดก่อนทำให้ฝ่ายตรงข้ามตกใจนะถ้าเขาไม่ตกใจมัวร้องวากวากเขาเสียบเลยนะเสียเปรียบมัวแต่ร้องนะเนี่ยเราสังเกตตัวเองนะไม่ต้องให้ใครมาช่วยสังเกตตัวเองความคิดของเราสะอาดหรือโสโครกคำพูดของเราสะอาดหรือโสโครกนะการกระทำของเราสะอาดหรือโสโครกอย่างเช้าลุกขึ้นใส่บาตรให้คนเห็นเนี้ยนะถ้าทำด้วยจิตใจที่เป็นกุศลนะมันก็เป็นบุญใหญ่ๆเลยทำทานกับพระภิกษุนะโดยไม่เลือกว่าพระนั้นเป็นใครเนี่ยเรียกทำสังฆทานนะได้บุญเยอะแต่เวลาจะทำเขามองซ้ายมองขวาจะมีใครเห็นไหมนะบางคนเข้าวัดนะก็เขาเรียกอะไรนะถ่ายรูปตัวเองอะอะไรเซลฟี่ถ่ายรูปนะทำเป็นนั่งสมาธินะถ่ายรูปปิ๊กนะเอาไปลง Facebook เนี่ยวันนี้ได้ไปนั่งสมาธิวัดนั้นวัดนี้หลวงพ่อตาไวนะหลวงพ่อเกิดไปเห็นรูปนี้เข้าหลวงพ่อรู้ว่าจิตมันไม่ได้สมาธิเนี่ยมันแค่วางฟอร์มหลอกชาวบ้านว่ามีสมาธิพวกเซลฟี่เนี่ยนะเรามัดระวังนะอย่านึกว่าไม่มีโทษนะกิเลสซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ยเยอะมากเลยส่วนใหญ่ก็คือราคะมันรักตัวเองมากนะทำอะไรมันก็รักตัวเองแล้วก็ย้ำกับโลกย้ำกับเพื่อนฝูงว่าฉันยังอยู่ด้วยการเอาไปลง Facebook ลงอะไรแกลมอินสตาแกรมไปดูให้ดีทำเพราะอะไร
ถ้าทำเพื่อโชว์อัตตาโชว์ความมีอยู่ของตัวเราอะไรเนี่ยนี่กิเลสพาทำนะกระทั่งถ่ายรูปใส่บาตรนะมือนี้ตักบาตรมือนี้ถ่ายรูปเงี้ยนะอะไรเงี้ยโอ้น่าเกลียดอ่ะถ้าหลวงพ่อเป็นพระมึงใส่เงี้ยฝาเคาะหัวมึงทีมีสติสิโยมนะมันคงไม่ใส่บาตรมันรู้ขึ้นถีบอย่านึกว่าเป็นเรื่องเล่นสิ่งที่หลวงพ่อสอนวันนี้สำคัญมากนะถ้าเรารู้เท่าทันใจของเราเองว่าความคิดคำพูดการกระทำของเราเนี่ยอะไรอยู่เบื้องหลังถ้ามันเป็นอกุศลเรารู้ทันเนี่ยอกุศลจะดับไปเลยความคิดจากความคิดชั่วจะเปลี่ยนเป็นความคิดดีทันทีเลยอย่างเราคิดด้วยการเบียดเบียนนะอยากเบียดเบียนเขารู้ทันว่านี่มีโทสะนี่ว่าโทสะดับนะเมตตามันจะเกิดขึ้นแทนนะกุศลจะเกิดขึ้นแทนเพราะฉะนั้นทำไงกุศลจะเกิดโหไม่เห็นยากเลยละอกุศลสักกุศลเกิดเองนะไม่ได้ยากอะไรหรอกใจลอยฟุ้งซ่านเนี้ยมีสติรู้ว่าฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านดับความตั้งมั่นเกิดสมาธิเกิดเลยนะเนี่ยของดีๆก็อาศัยมีสติรู้ทันจิตใจของตนเองไปนะถ้ามันมีกิเลสเกิดขึ้นก็ไม่ห้ามมันหรอกไปห้ามมันได้ไงมันสะสมกิเลสมาเท่าไหร่แล้วเพียงแต่ว่าพอมันเกิดกิเลสแล้วเรารู้ทันนะกิเลสดับกุศลเกิดนะนี่จะเป็นอัตโนมัตินะนี่เราสะสมแต้มไปเรื่อยทีแรกก็นานๆกว่าสติจะเกิดทีหนึ่งฝึกทุกวันต่อไปสติก็เร็วขึ้นเรื่อยๆอย่างหลวงพ่อนะตอนเป็นโยมก็ไม่ใช่ไม่ขาดสตินะก็เหมือนพวกเราเนี่ยบางทีก็ขาดเป็นชั่วโมงเลยตอนนั่งทำงานเนี่ยนะลืมกายลืมใจหมดเลยทำสติปัฏฐานไม่ได้หรอกขนาดนั้นสติก็เป็นสติโลกจดจ่ออยู่กับงานสมาธิก็จดจ่ออยู่กับงานก็เป็นสมาธิอย่างโลกปัญญาก็คิดเรื่องงานก็ปัญญาแหล่งโลกนะบางทีทั้งหลายชั่วโมงต่อกันนะแต่ว่าพอมีเวลาว่างเมื่อไหร่หลวงพ่อจะมาคอยอ่านใจตัวเองรู้สึกกายรู้สึกใจตัวเองนะถ้าตรงไหนรู้สึกจิตใจได้ก็รู้สึกไปเลยตรงไหนรู้สึกไม่ได้รู้สึกกายไปก่อนตอนไหนทำอะไรไม่ถูกเลยทำสมถะจำไว้นะหลักการปฏิบัติมันมีแนวรุกแนวรับอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ไหวเลยทำอะไรไม่ถูกแล้วนะไหว้พระสวดมนต์พุทโธไปเรื่อยๆก็ยังดีเดี๋ยวจิตใจมีเรี่ยวมีแรงก็เจริญปัญญาต่อได้แล้วถ้าดูจิตได้ดูจิตไปเลยถ้าดูจิตไม่รู้เรื่องดูกายอย่างตอนหลวงพ่อทำงานเยอะๆนะคิดงานมากๆหัวนี่หมุนติ้วให้ดูจิตตอนนั้นดูไม่รู้เรื่องนะหลวงพ่อลุกไปห้องน้ำเนี่ยหลวงพ่อเห็นร่างกายขยับเลยรู้เลยนะว่าเรานั่งอาร์มแชร์อย่างเงี้ยเวลาเราจะลุกเนี่ยนะเราขยับมือก่อนขานะมีไหมขยับขาก่อนมือไม่ค่อยมีหรอกนะมีแต่ขยับมือก่อนใช่ไหมแล้วค่อยขยับขายกตัวขึ้นอะไรเงี้ยนะเนี่ยเห็นร่างกายมันทำงานนะเห็นร่างกายมันเดินไปคนเขายิ้มให้เราก็ยิ้มด้วยก็เห็นร่างกายมันยิ้มนะแต่ใจไม่ยิ้มนะใจเหนื่อยเวียนหัวอยู่นะแต่ยิ้มตามมารยาทนะไปยืนฉี่ผู้ชายเนี่ยยืนฉี่เวลายืนสองขาด้วยนะไม่ได้ยืนขาเดียวนะฉี่เสร็จนะมีความสุขเพราะอยู่ในห้องสุขามันมีความสุขเนี่ยตอนเดินออกมาเนี่ยนะจิตใจมีความสุขปุ๊บสมาธิเกิดแล้วนะพอสมาธิเกิดเนี่ยใจตั้งมั่นขึ้นมาดูจิตได้แล้วนะเดินกลับมาทำงานนะเจอเพื่อนที่แรกมันยิ้มให้เราเฉยๆเราก็ยิ้มให้มันนะคราวนี้เราทักทายชวนมันคุยชวนมันเล่นหัวเราะกันอะไรนิดหน่อยนะให้ผ่อนคลายมาทำงานต่อหลวงพ่อฝึกตัวเองอย่างนี้นะฝึกมากๆเลยตอนเย็นเลิกงานแล้วไม่หนีเที่ยวที่ไหนหรอกรีบกลับบ้านนะก่อนจะกลับบ้านก็แวะร้านหนังสือนะแผงหนังสือมีการ์ตูนออกไหมมีการ์ตูนก็ซื้อเอามานั่งอ่านวันเนี้ยนิดวันละหน่อยไม่อ่านรวดเดียวจบนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไม่มีอ่านนิดหน่อยแล้วก็ขำบางวันไม่ขำนะเพราะไอ้คนเขียนมันคนเดิมนะอย่างไอ้โจรมุมตึกเนี่ยตึกบิดามันสิอยู่มุมตึกตลอดชีวิตเลยอะไรเงี้ยนะเคยอ่านไหมพวกโจรมุมตึกนะใครเคยได้ยินมั้งใครเคยอ่านไหมอ่านทีไรก็อย่างเงี้ยซ้ำ
หรือเรื่องนางนาคพระโขนงอะไรเนี่ยอย่างโน้นอย่างนี้นะมันก็ซ้ำๆอ่ะนะเปลี่ยนรูปนิดๆหน่อยๆเปลี่ยนคำพูดนิดๆหน่อยๆเราก็ขำบ้างไม่ขำบ้างไม่เป็นไรมันเปลี่ยนอารมณ์อยู่ๆกำลังฟุ้งซ่านนะจะมานั่งสมาธิมันนั่งไม่ได้ใจมันฟุ้งเกินไปก็เปลี่ยนอารมณ์ให้มันผ่อนคลายซะถ้าใครชอบต้นไม้ก็ไปดูต้นไม้สักพักหนึ่งใจสบายแล้วก็มาภาวนาต่อใครชอบหมาชอบแมวก็ไปเล่นกับหมาเล่นกับแมวสบายใจแล้วก็มาภาวนาต่อมันต้องมีเทคนิคนะอยู่กับโลกบางทีมันเหนื่อยมากฟุ้งซ่านมากอยู่ๆไปนั่งสมาธินั่งไม่ลงหรอกใจมันไม่ลงนั่งได้แต่ใจมันไม่ลงง่ายๆหรอกต้องรู้จักผ่อนคลายเนี่ยอาศัยการสังเกตจิตใจตนเองนะเรารู้ว่าควรจะทำอะไรตอนนี้ควรทำสมถะตอนนี้นะจะดูกายตอนนี้จะดูจิตตอนนี้สมถะอะไรก็ทำไม่เป็นอ่านการ์ตูนเลยสบายใจสบายใจสมาธิก็เกิดได้สมาธิละเนี่ยก็รู้วิธีที่จะประคับประคองตัวเองก้าวไปข้างหน้าทุกวันทุกวันถ้าหยุดนิ่งอยู่กับที่เป็นปีๆใช้ไม่ได้แล้วล้มเหลวแล้วการปฏิบัติชีวิตเราสั้นลงทุกวันนะแต่จิตใจเราไม่เจริญขึ้นนะถือว่าล้มเหลวแล้วดังนั้นชีวิตสั้นลงทุกวันทุกวันแต่จิตใจเราเข้าใกล้ฝั่งมากขึ้นมากขึ้นไม่ใช่เป็นไม้ใกล้ฝั่งนะแต่เหมือนเดินทางเข้าใกล้ฝั่งแห่งพระนิพพานมากขึ้นมากขึ้นมันก็คุ้มแหละชาตินี้ไม่ถึงชาติต่อไปมันก็ง่ายขึ้นถ้าชาตินี้มีบุญบารมีก็ได้ธรรมะไว้บ้างก็ปลอดภัยถ้าถึงที่สุดแห่งทุกข์เลยก็ดีไม่ต้องวุ่นวายอีกแล้วไม่ต้องกังวลก่อนจะเดินทางออกจากบ้านต้องมานั่งดูข่าววันนี้จะผ่านสี่แยกไหนได้วันนี้จะผ่านไม่ได้นะเครียดไหมก็เครียดนะเนี่ยสัตว์โลกมันก็อย่างนี้แหละก็กระทบกระทั่งกันไปสู้นกวัดหลวงพ่อไม่ได้นะเสียงดังไม่กลัวใครเลยเรานี่กลัวมันเลยเวลาเดินนะมันบางตัวนะตัวเล็กนิดเดียวตัวแค่นี้นกประหลอดนกหัวจุกนกก็เรียกอะไรนะนกหัวงอกนะหัวมันขาวๆมันชอบมาเกาะที่ระเบียงมันมาดูกระจกคงรู้สึกว่ามันสวยมากนะมันมาส่องกระจกหน้าต่างดูไปดูมาหมั่นไส้จิกกระจกแล้วป๊อกป๊อกจิกแล้วก็โมโหไอ้ตัวนี้มันปากแข็งเว้ยนะไปเรียกพวกมาเจียวจ้าวกันใหญ่เลยเราก็สงสารมันนะมันจิกบาดเจ็บก็ออกไปไล่มันโกรธนะว่าเรามาไล่เราเข้าข้างนกในกระจกเนี้ยพอเรากลับเข้าห้องนะมันมากันเยอะเลยมันขี้เต็มระเบียงเลยนะดูสิสัตว์ก็ยังรู้จักเจ็บแขนนะตอนหลังมึงอยากเคาะก็เรื่องของมึงนะเห็นไหมเนี่ยไก่ก็ร้องเสียงดังข้างนอกมีไหมข้างนอกคือป่าใหญ่ๆเลยไม่มีเลยสัตว์ทุกตัวเนี่ยหุบปากเงียบเลยมีเสียงเมื่อไหร่ก็คือการเรียกฆาตกรเข้าไปหาในนี้อิสระสบายร่มเย็นเป็นสุขงั้นไปดูนะสังเกตจิตของเราอะไรอยู่เบื้องหลังความคิดอะไรอยู่เบื้องหลังการคำพูดอะไรอยู่เบื้องหลังการกระทำของเราตรงที่เราสังเกตเรื่อยๆนะสติจะแหลมคมขึ้นสมาธิจะพัฒนาขึ้นความรู้ถูกความเข้าใจถูกคือตัวปัญญาก็จะมากขึ้นชีวิตเราจะร่มเย็นเป็นสุขโลกนี้วุ่นวายไปตามธรรมดาของโลกพวกเราบางคนเข้าใจผิดนะบอกว่าโลกทุกวันนี้ยุ่งเหลือเกินไม่เหมือนสมัยก่อนร่มเย็นเป็นสุขอะไรเงี้ยหลวงพ่อเกิดมาตั้งแต่สมัยก่อนหลวงพ่อเพราะว่าไม่ใช่หรอกยุคไหนก็ทุกข์แบบยุคของยุคนั้นแหละอย่างตอนเด็กๆนะเราจะออกนอกบ้านเรายังกลัวสีอุยเลยนะเนี่ยมันมีความสุขที่ไหนเดินอยู่ดีๆมันคว้างระเบิดขวดกันอย่างเงี้ยอันธพาลไล่ตีกันอันธพาลครองเมืองหรือบางทีเขาปฏิวัติเขายิงกันตูมๆนะลูกปืนรถถังมันตกหลังคาบ้านชาวบ้านใกล้ๆบ้านหลวงพ่อยังเคยเจอเลยนะบ้านเมืองไม่ว่ายุคไหนนะไม่เคยสงบสุขจริงหรอกเพราะว่าคนมันมีกิเลสยุคนี้มันก็คือ
เรื่องธรรมดาถ้ามันจะมีความไม่สงบสุขบ้างอย่าไปหลงเชื่อนิยายว่าโอ้ยแต่ก่อนโลกสวยเดี๋ยวนี้โลกแย่ไม่จริงไม่จริงยืนยันคำนี้เลยไม่จริงหรอกนะไปถามพวกนักโทษที่ติดเกาะตะลูเตาดูสิว่าจริงไม่จริงนะถามได้ไหมไม่ได้ตายไปหมดแล้วนะต้องจุดธูปถาม ยุคไหนก็ไม่มีความสุขหรอกนะไม่มีจริงหรอกยุคที่มีความสงบสุขนะเห็นไหมตอนต้นกรุงเห็นไหมกลัวพม่าสร้างบ้านสร้างเมืองกันสร้างกำแพงกันไปรื้ออิฐมาจากอยุธยานะขนลงเรือมาสร้างกรุงเทพกำแพงกรุงเทพไม่เคยใช้เลยถึงรัชกาลที่ 5ก็ไปรื้อออกอีกอะไรเงี้ยทำไมต้องทำอย่างนั้นมันไม่ปลอดภัยชีวิตไม่ได้มีความสุขจริงสมัยรัชกาลที่ 5อย่างเงี้ยฝรั่งมันรุกรานมากใช่ไหมประเทศอื่นโดนเล่นงานหมดแล้วของเราไม่โดนรอดมาได้เสียผลประโยชน์บางส่วนไปรักษาส่วนใหญ่เอาไว้ได้อะไรเงี้ยเนี่ยเราผ่านความทุกข์ยากมามากนะไม่ต้องไกลหรอกสมัยที่สงครามอินโดจีนใกล้จะจบอะพวกเราส่วนใหญ่มันโตไม่ทันบ้านเมืองวิกฤตมากนะคนรุ่นนั้นเนี่ยทำงานหนักแสนสาหัสเลยนะหวานอมขมกลืนกันเพื่อจะรักษาชาติบ้านเมืองเอาไว้แต่ว่ามันเป็นการทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองมันพูดไม่ได้มันต้องเก็บเป็นความลับไปตายไปกับตัวคนรุ่นนี้ผมมีอะไรก็พูดมาสิพูดแล้วมันกระทบผลประโยชน์ของชาติไม่เข้าใจหรอกอย่างเด็กไม่เข้าใจจริงๆแล้วบ้านเมืองไม่เคยสงบสุขสักทีหนึ่งมีแต่เรื่องวุ่นวายตลอดบางปีไม่มีอะไรเลยนะก็เกิดโรคระบาดเกิดแล้งขึ้นมาโรคระบาดเยอะบางปีน้ำท่วมเยอะอะไรเงี้ยไม่จะไปฝันหาความสุขที่ไหนเลยมาเข้าใจความจริงของโลกแล้วมีความสุขอยู่กับโลกที่วุ่นวายนั่นแหละดีที่สุดเลยนะวันนี้เทศเท่านี้พอเมื่อวานมีคนบอกว่าพระอาจารย์อาร์ตเทศยากฟังยากเดี๋ยววันนี้หลวงพ่อเลยทดแทนให้เทศง่ายเมื่อวานใครฟังพระอาจารย์อาบ้างได้ข่าวว่าเทศดุเหรอท่านเทศดุเหรอดุไงอ่ะหลวงพ่อไม่ได้ฟังไม่รู้แต่ดูพระอาจารย์ไม่น่าจะดุใครเนาะอย่างมากก็ดุกิเลสถ้ากิเลสหนานะแล้วมาเรียนเนี่ยนะธรรมะมันแรงนะถ้ากิเลสเบาบางเนี่ยธรรมะจะนุ่มนวลอยู่ที่คนฟังนะไม่ได้อยู่ที่คนเทศอย่างบางวันนะหลวงพ่อธรรมะดูเดือดบางวันธรรมะไม่ดูเดือดอยู่ที่คนฟังใจของคนฟังเหมาะกับธรรมะแค่ไหนธรรมะก็ขนาดนั้นออกมาส่งกันบ้านหมายเลข 5ครับยังฟุ้งซ่านอยู่มากค่ะภาวนาในรูปแบบคือบริกรรมเริ่มมีสภาวะเป็นสมาธิสงบเป็นบางวันซึ่งจะไปรู้ธาตุลมตามร่างกายแต่คิดว่าจิตไม่ตั้งมั่นสภาวะส่วนใหญ่คือถ้าไม่ฟุ้งซ่านจิตจะนิ่งๆอยู่ข้างนอกไม่เข้าฐานลูกไม่ได้อยู่ไทยขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำให้ลูกไปปฏิบัติต่อด้วยค่ะเราเป็นผู้ชายอ่านค่าเนี่ยมันไม่ถูกต้องอ่าน5ที่เล่ามานะมันเล่าถูกแล้วนะเห็นมาถูกแล้วล่ะอย่างใจมันฟุ้งซ่านใจมันอยู่ข้างนอกอะไรเนี่ยอย่างตอนนี้มันเกร็งอยู่รู้สึกไหมใจมันเครียดเกร็งเนี่ยรู้มันอย่างที่มันเป็นนั่นแหละรู้มันไปเรื่อยๆรู้เพื่อจะเห็นว่าใจเรานี้ไม่เคยคงที่นะไม่ใช่เอาดีเอาวิเศษอะไรหรอกอย่างตอนนี้ใจหนีไปคิดรู้ว่าใจหนีไปคิดรู้อย่างที่มันเป็นเดี๋ยวมันก็ดีเองแหละเมื่อวานคุณแม่ก็มาเล่านะบอกมีคนหนึ่งมาถามไม่เคยฟังไม่เคยปฏิบัติไม่เคยอะไรสักอย่างเลยนะ
คุณแม่มองหน้าแล้วจะสอนยังไงเนี่ยคุณแม่ก็บอกว่าไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วมาส่งกันบ้านคือจุดตั้งต้นนะอยู่ๆอย่ามานั่งคิดไปเรื่อยๆนะไม่ได้ปฏิบัติสักทีนะลงมือไปเลยหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปเลยแล้วมาส่งกันบ้านใหม่ค่อยมาปรับมาต่อยอดใหม่นะถ้าอยู่ๆมือเปล่ามาอยากรู้วิธีไปนิพพานนะโอ้ใครก็พูดได้แต่ไม่มีใครสอนได้หรอกนะเพราะใจไม่มีความพร้อมใจเราฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้นเราอยู่กับกรรมฐานของเรานะกรรมฐานที่เหมาะกับพวกฟุ้งซ่านก็คือกรรมฐานที่หายใจหรือพุทโธไปนะเวลาใจมันฟุ้งซ่านมันจะลืมพุทโธไปคิดเรื่องอื่นเราจะได้รู้ได้เร็วว่าหลงไปละนะฝึกจนกระทั่งใจมันอยู่กับตัวเองโดยไม่ได้บังคับต่อไปก็คอยอ่านใจของเราใจเราออกข้างนอกก็รู้ใจเราเพ่งเข้ามาข้างในก็รู้ใจหลงไม่คิดก็รู้นะแล้วถึงเวลากลับมาทำความสงบอีกสลับกันไปนะไม่ใช่วันละครั้งนะมีเวลาเมื่อไหร่ก็ทำความสงบเป็นระยะไป5 นาที10 นาทีก็ทำแล้วกรรมฐานของเรามันถึงจะเจริญได้นะถ้าทำแบบเคร่งเครียดจริงจังนะแบบปฏิบัติเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อกิเลสอะไรเงี้ยอันนี้ไม่มีทางอ่ะว่าไปหนู หมายเลข 9 ครับส่งการบ้านหลวงพ่อในรอบ2 ปีค่ะ การภาวนาเป็นธรรมชาติมากขึ้นตามลำดับพอจะเห็นสภาวะภายในเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงถูกรู้ถูกดูถูกใจมันไม่ได้เพ่งเพ่งแข็งแข็งเหมือนแต่ก่อนช่วงนี้หนูรู้สึกได้ถึงความไม่คงที่ของกำลังจิตและกำลังสมาธิของตัวเองมันลดลงคล้ายๆเหมือนกับคนที่ไม่ได้กำลังเจริญภาวนาหนูยังภาวนาอยู่ในร่องในรอยใช่ไหมคะหนูก็ต้องทำสมถะมันถึงจะมีกำลังนะอย่างพระมาอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อไม่พาเดินปัญญาทีเดียวหรอกมาถึงวันแรกเลยหลวงพ่อตรวจเรื่องศีลก่อนเคยบวชมาก่อนไหมถ้าไม่เคยบวชก็แล้วไปก็สอนพระวินัยธรรมดาถ้าเคยบวชเนี่ยจะต้องตรวจก่อนว่าเคยติดอาบัติอะไรมาแล้วศึกมาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตรวจสอบนะเคลียร์เรื่องศีลถัดจากนั้นก็ฝึกเรื่องของสมาธิคือฝึกให้ใจอยู่กับตัวเองนะก็ทำกรรมฐานกันหายใจเข้าพุทออกโทอะไรก็ต้องทำแหละสักอย่างหนึ่งนะนี้มีบางองค์ก็ทำกรรมฐานประหลาดทำแล้วก็โยกไปโยกมาอย่างนั้นบอกไม่เอากรรมฐานต้องนิ่งกรรมฐานไม่ใช่หมุนไปหมุนมานะสมาธิแล้วว้ายเวียนหัวพระอาจารย์เวลามองตามก็นี่นะก็สุดปัญญาจะสั่งสอนนะสมาธิมันต้องนิ่งมันต้องตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูนะสมาธิหนูยังไม่พอนะหนูไปเพิ่มสมถะขึ้นแล้วค่อยมาส่งกันบ้านกับหลวงพ่อเมตตาให้คำแนะนำสิ่งที่หนูติดอยู่ด้วยค่ะก็บอกไปแล้วนะสมาธิยังไม่พอใจมันก็ไม่เข้าฐานสมาธิไม่พอมันจะไม่มีแรงแล้วใจมันก็จะออกไปอยู่ข้างนอกดึงเข้ามาก็ไม่ได้อย่าไปดึงเลยทำกรรมฐานไปเดี๋ยวมันก็เข้าเองหมายเลข 54ครับให้พูดค่าอย่างเดิมได้นะไม่ต้องเกรงคนนี้ต้องครับนะอย่าเกิดค่าขึ้นมาคนนี้พยายามปฏิบัติมาเกิน10 ปีแล้วครับพบว่าตนเองชอบฟุ้งซ่านมากกรรมฐานที่พยายามใช้อยู่คือรู้สึกถึงลมหายใจพอไหลไปคิดก็คอยรู้ทันขอความเมตตาหลวงพ่อแนะนำเพิ่มเติมถึงจุดอ่อนและหนทางที่จะทำให้การภาวนารวมกับชีวิตประจำวันได้มากกว่านี้ครับหายใจไปอย่างนั้นแหละเรารู้ทันใจนั่นแหละถูกแล้วนะใจมันจะค่อยมีกำลังตอนนี้มันมีกำลังมากกว่าแต่ก่อนรู้สึกไหมเนี่ยกำลังมันจะเกิดอย่างเนี้ยทำกรรมฐานไปนะแล้วแรงมันเกิดเราไปใจมันก็ตั้งมั่นแล้วค่อยไปเดินปัญญาเดินปัญญาก็คือใจเราตั้งมั่นแล้วเนี่ยมันเกิดไม่ตั้งมั่นขึ้นมามันไหลเราก็จะได้มีสติรู้ทันแต่ถ้าใจเรายังไม่เคยตั้งมั่นนะใจเราไหลอยู่ตลอดเวลานะใจไหลไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ดูไม่ออกเลยแต่ถ้าใจมันเคยตั้งมั่นแล้วมันไหลเนี่ยมันจะเห็นชัดว่ามันไหลนะเพราะฉะนั้นตรงที่ใจตั้งมั่นนี่เลยเรื่องสำคัญไม่งั้นเราภาวนาไม่ได้หรอก
ไปทำอีกไปใจมีกำลังมากขึ้นแล้วละแต่จิตไม่เข้าฐานดูออกไหมจิตยังอยู่ข้างนอกลองอย่าดึงจิตนะหายใจเฉยๆเห็นร่างกายหายใจเฉยๆไม่ต้องจงใจหายใจเพื่อหายใจธรรมดาหลงไปคิดก็รู้เอานะในหายใจไปธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวใจมันจะเข้าฐานเองนะคนต่อไปหมายเลข66ครับจากการส่งการบ้านเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาหลวงพ่อบอกว่าใจยังไม่เป็นกลางไม่ทราบว่าครั้งนี้ดีขึ้นบ้างหรือไม่ครับดีขึ้นความจริงรู้นี่นะรู้ด้วยตัวเองมาหาพยานเท่านั้นเอง มันดีขึ้นแล้วล่ะก็ทำต่อไปเนี่ยใจเราหลงไปคิดอะไรเงี้ยรู้ทันมันใจหลงคิดนี่เกิดบ่อยที่สุดเลยเป็นความหลงที่เกิดบ่อยที่สุดคือหลงคิดอย่างตอนนี้หลงคิดละเพราะฉะนั้นตรงที่หลงคิดแล้วเรารู้ว่าหลงคิดนะจิตรู้มันจะเกิดใจมันจะตั้งมั่นขึ้นมามีความสุขมีความเบิกบานรู้เนื้อรู้ตัวอยู่โดยที่ไม่ได้บังคับแล้วเราก็จะโน้มน้อมจิตที่มีสมาธิที่ถูกต้องในบาลีใช้คำว่าโน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะเพื่อการเห็นด้วยปัญญาญาณทัศนะแปลว่าการเห็นด้วยปัญญาการเห็นด้วยปัญญาก็คือการเห็นไตรลักษณ์นั่นแหละก็จะเห็นร่างกายนี่ไม่ใช่เห็นแต่ร่างกายแต่เห็นว่าร่างกายเป็นไตรลักษณ์ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายไม่ใช่แค่โลภโกรธหลงแต่เห็นว่าโลภโกรธหลงก็อยู่ใต้ไตรลักษณ์อะไรเงี้ยอย่างนั้นเรียกว่าใจมันโน้มน้อมไปเพื่อญาณทัศนะแต่ถ้าใจฟุ้งซ่านมันก็ไม่เห็นหรอกอะไรเกิดขึ้นมันก็ไม่เห็นไปฝึกอีกไปฝึกมาดีอยู่หมายเลข76ครับปีที่แล้วมาอยู่วัดหลวงพ่อให้ไปเพิ่มทำสมาธิในรูปแบบทุกวันทำตามหลวงพ่อบอกทุกวันเช้าเย็นและก่อนนอนมีพุทโธเป็นวิหารธรรมรู้ว่าฟุ้งบ่อยมากเมื่อรู้ฟุ้งก็กลับมาที่พุทโธบางครั้งก็รู้ได้เร็วบางครั้งก็หลงไปนานยังไม่มีสมาธิเป็นคนมีโทสะจริต โกรธแล้วรู้ว่าโกรธได้บ่อยทำให้ความโกรธสั้นลงขอหลวงพ่อเมตตาช่วยดูว่าที่ปฏิบัติอยู่ถูกทางหรือเปล่าถูกนะค่อยๆฝึกไปแล้วมันค่อยดีขึ้นเองแหละอย่างจิตมันโกรธรู้ว่าโกรธความโกรธก็ดับกลายเป็นความไม่โกรธเดี๋ยวก็โกรธอีกเดี๋ยวโกรธก็ดับอีกต่อไปปัญญามันก็เกิดนะเวลาจะโกรธเราก็ห้ามมันไม่ได้นะเวลามันจะดับเราไล่มันก็ไม่ไปนะจะเห็นไตรลักษณ์อีกทีหนึ่งค่อยๆฝึกไปอย่างตอนนี้ใจมันเกร็งขึ้นมารู้ว่ามันเกร็งขึ้นมาใจมันเป็นยังไงก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้นรู้ไปสบายๆใจหลงไปคิดรู้ว่าใจหลงไปคิดเราก็ไม่อยู่กับกรรมฐานของเราเวลาใจหลงคิดเนี่ยอย่าไปดึงคืนนะใจที่หลงไปคิดมันตายไปแล้วมันเกิดใจที่รู้ว่าเมื่อกี้หลงไปคิดแล้วเกิดจิตดวงใหม่ไปแล้วงั้นไม่ต้องไปเอาใจที่หลงคิดคืนมาปล่อยมันทิ้งไปเห็นไหมใจที่หลงคิดมันก็ดวงหนึ่งใจที่รู้ว่าเมื่อกี้หลงคิดมันเป็นอีกดวงหนึ่งค่อยๆดูไปจะเห็นเนี่ยจิตมันก็เกิดดับเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดสลับกันไปเรื่อยๆเป็นพวกปัญญากล้านะก็ทำสมถะไว้บ้างไม่งั้นจิตเดินปัญญารวดไปมันจะฟุ้งซ่านดีค่อยๆฝึกหลวงพ่อก็จริตเหมือนโยมเนี้ยเมื่อก่อนเป็นพวกโทสะจริตนะรวดเร็วรุนแรงมันภาวนาง่ายเพราะว่าอารมณ์ตระกูลโทสะมันดูง่ายหงุดหงิดปุ๊บรู้ปั๊บอะไรเงี้ยค่อยๆฝึกนะต่อไปใจมันขยับขยื่นอะไรนิดเดียวมันเห็นหมดอ่ะคนต่อไปหมายเลข101ครับตามรู้ตามดูจิตเห็นการทำงานได้บ้างไม่ได้บ้าง
ยังขาดความเชื่อมั่นยังขาดความต่อเนื่องนอกจากนี้อยากกับขอความกรุณาหลวงพ่อช่วยแนะนำว่ายังติดอะไรหรือไม่ทำให้ต่อเนื่องสินะฝึกไปเรื่อยตื่นนอนมาร่างกายเราเป็นยังไงรู้สึกจิตใจเราเป็นไงรู้สึกนะแต่ละวันแต่ละเวลาร่างกายจิตใจเราเป็นไงคอยรู้สึกไปเรื่อยจนถึงเวลานอนบางคนนอนกลุ้มใจรู้ว่ากลุ้มใจบางคนนอนสบายใจรู้ว่าสบายใจอะไรดูมันตั้งแต่ตื่นจนหลับไปเลยเดี๋ยวมันก็พัฒนาเร็วเพราะเราขยันดูถ้านานๆดูทีมันก็พัฒนาช้านะบางทีพัฒนาสู้กิเลสไม่ได้กิเลสเกิดทั้งวันเลยแต่ว่าสติไม่ยอมเกิดแต่ถ้าเราหันมาภาวนานะซ้ำแล้วซ้ำอีกไปเรื่อยสติมันจะเร็วขึ้นกุศลก็จะยาวขึ้นนะเกิดบ่อยขึ้นยาวขึ้นกิเลสก็จะสั้นลงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่การฝึกนะค่อยๆสังเกตจิตใจตัวเองไปมันสุขหรือมันทุกข์มันดีหรือมันชั่วมันโลภหรือโกรธหรือหลงอะไรนะค่อยๆรู้ค่อยๆดูไปแล้วต่อไปสติสมาธิปัญญามันก็จะเพิ่มขึ้นหมายเลข123ครับปฏิบัติโดยใช้ภาวนาพุทโธรู้สึกแน่นๆรู้สึกเพ่งรู้ในชีวิตประจำวันว่าเกิดอะไรขึ้นที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องไหมคะถูกแรกๆมันแน่นทุกคนแหละเพราะมันจงใจแต่ก็แน่นไปก่อนนะอย่าไปบังคับจิตให้มันดีตลอดก็แล้วกันพุทโธพุทโธไปเพื่อว่าจะได้รู้ทันเวลาจิตมันหลงไปคิดเรื่องอื่นมันลืมพุทโธต้องการแค่นั้นแหละไม่ใช่พุทโธให้จิตสงบนะถ้าพุทโธจิตสงบมันจะแน่นอย่างที่เป็นนะเพราะฉะนั้นต่อไปพุทโธพุทโธแล้วมันแน่นก็รู้ว่าแน่นนะพุทโธไปอีกไม่ชอบเลยที่มันแน่นรู้ว่าไม่ชอบเนี่ยพุทโธอย่างนี้นะรู้ทันจิตตัวเองไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สงบเองแหละหมายเลข131ครับคนสุดท้ายครับปฏิบัติตั้งแต่เด็กดูลมหายใจพุทโธแต่วิปัสสนาไม่เป็นได้ฟังหลวงพ่อและปฏิบัติตามแนวหลวงพ่อคือดูจิตในชีวิตประจำวันเริ่มเข้าใจการวิปัสสนาโดยรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันรู้ว่าคิดกุศลอกุศลและเตือนตัวเองว่าต้องเปลี่ยนแปลงไปสู่ความบริสุทธิ์ของจิตให้ได้แต่ยังโกรธบ่อยและยังติดบันเทิงบ้างยังตามใจตัวเองอยู่เยอะไม่ทราบว่ามาถูกทางหรือไม่ต้องปรับปรุงอะไรอีกหรือไม่ครับก็รู้ด้วยตัวเองทุกอย่างแหละที่พูดมานะอะไรควรเจริญอะไรควรละก็ทำไปแต่อย่าตั้งเป้าหมายของการปฏิบัติผิดนะเราไม่ได้ปฏิบัติเอาดีเอาสุขเอาสงบอะไรหรอกเราปฏิบัติเพื่อจะให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งกายทั้งใจเราเนี่ยล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์บังคับไม่ได้เราต้องการเห็นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ว่าฝึกแล้วจิตจะต้องดีตลอดต้องไม่หลงเลยอะไรเงี้ยอย่างนั้นจะเครียดแล้วไม่มีใครทำได้หรอกเราดูความจริงว่าตอนนี้จิตเราสงบก็รู้จิตเราฟุ้งซ่านก็รู้จิตโลภจิตโกรธจิตหลงก็รู้จิตเป็นกุศลก็รู้อะไรเงี้ยหรือบางทีกุศลพลิกเป็นอกุศลอย่างเราเห็นหมานะสงสารอดข้าวเนี่ยสงสารมันนะอยากสงเคราะห์มันอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวใจก็พลิกเป็นอกุศลแล้วเศร้าหมองนะสงสารมากไปใจเลยกลายเป็นเศร้าหมองเสียใจนะส่วนใหญ่มีเยอะนะใจที่เป็นกุศลเนี่ยบางทีก็มีกรุณาก็กลายเป็นโทสะก็มีพลิกไปพลิกมาเมตตาบางทีเป็นราคะเมตตามากไปกลายเป็นชอบคนนี้ขึ้นมาเมตตาคนนี้มากนะแล้วก็ไปชอบคนนี้กรุณาคนนี้มากกลายเป็นโมโหคนนี้แหละอย่างเราเตือนเด็กว่าอย่าไปวิ่งเล่นน้ำฝนนะมันไปเล่นนะเราโกรธนะตรงที่ไม่อยากให้เด็กไปเปียกฝนเดี๋ยวไม่สบายเป็นความกรุณาตรงที่โกรธที่มันไม่เชื่อกูนะนั่นเป็นโทสะเนี่ยใจมันจะพลิกไปพลิกมาทั้งวันอ่ะเดี๋ยวก็กุศลเดี๋ยวก็อกุศลค่อยๆรู้ไปทีแรกนานๆรู้ทีต่อไปก็รู้ได้ละเอียดรู้ได้ทันรู้ตรงความเป็นจริงมากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายใจก็จะสรุปได้ด้วยใจของตัวเอง
สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเป็นธรรมดาจะเข้าใจตัวนี้กุศลเกิดแล้วกุศลก็ดับอกุศลเกิดอกุศลก็ดับนะความสุขความทุกข์เกิดแล้วก็ดับไม่มีอะไรที่เกิดแล้วก็ไม่ดับใจมันจะเห็นเองแหละมันสรุปเองเราไม่ต้องไปช่วยมันสรุปนะช่วยมันสรุปก็ไม่ได้เป็นพระโสดาบันหรอกมันต้องสรุปของมันเองหมดแล้วหรือหมดแล้วเชิญกลับบ้านนะ